วันพิพากษาจากคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สู่จิตใจมนุษย์สำหรับคริสตศาสนิกชนและมุสลิมวันพิพากษาไม่ใช่เรื่องเชิงสัญลักษณ์แต่คือความจริงสูงสุดที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันที่ทุกการกระทำทุกเจตนาทุกความคิดถูกเปิดเผยโดยไม่มีสิ่งใดปกปิดได้อีกต่อไปแต่สำหรับหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่เติบโตมากับพุทธศาสนาวันพิพากษาอาจถูกเข้าใจว่าคือวันสิ้นโลกวันล้างโลกวันแห่งภัยพิบัติและความพินาศแต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปวันพิพากษาอาจไม่ใช่เหตุการณ์ในอนาคตในระดับจิตใจวันพิพากษาเกิดขึ้นในชีวิตนี้และบางคนได้ผ่านมันมาแล้วโดยไม่เคยมีชื่อเรียกสิ่งที่ตนเองเผชิญคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้พูดกับเหตุผลเพียงอย่างเดียวแต่พูดกับจิตใต้สำนึกของมนุษย์ภาพของการเปิดเผยบันทึกชีวิตการยืนต่อหน้าพระเจ้าการถูกตัดสินโดยไม่มีข้อแก้ตัวทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่มนุษย์ไม่สามารถโกหกตัวเองได้อีกต่อไปวันที่ความจริงภายในถูกเปิดออกวันที่อัตตากลไกป้องกันตนและเรื่องเล่าที่เราใช้หล่อเลี้ยงตัวตนได้พังทลายลงวันพิพากษาไม่ต้องมีฟ้าผ่าไม่ต้องมีเสียงแตรจากสวรรค์เพราะมันเกิดขึ้นอย่างเงียบที่สุดในจิตใจมนุษย์แล้วใครกันคือผู้พิพากษาในวันนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่คือจิตสำนึกที่ตื่นรู้ของเราเองเมื่อมนุษย์ผ่านประสบการณ์ความผิดพลาดการสูญเสียความรักและความล้มเหลวจะมีช่วงหนึ่งที่จิตใจหยุดหลบหนีไม่มีใครกล่าวโทษเราแต่เรามองเห็นทุกอย่างชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธเรารู้ว่าเราโกหกตรงไหนเรารู้ว่าเราเจ็บเพราะอะไรเรารู้ว่าเราใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับความจริงภายในอย่างไรนี่คือวันพิพากษาที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีศาลในพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าจะทรงรวบรวมทุกสิ่งกลับคืนในทางจิตใจนั้นหมายถึงการหลอมรวมทุกเศษส่วนของตัวตนที่แตกกระจายทั้งส่วนที่เข้มแข็งเพื่ออยู่รอดและส่วนที่อ่อนแอที่ถูกซ่อนไว้ส่วนที่เชื่อฟังโลกและส่วนที่ถูกกดทับไว้ลึกสุดจนเราลืมไปว่าเคยมีอยู่วันพิพากษาทางจิตใจคือวันที่ไม่มีส่วนใดถูกปฏิเสธอีกต่อไปไม่ใช่เป็นการลงโทษแต่คือการยอมรับทั้งหมดที่ศาสนาเรียกมันว่าการฟื้นคืนชีพจิตวิทยาเรียกมันว่าการบูรณาการตัวตนหลังวันพิพากษามนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบขึ้นแต่ซื่อตรงขึ้นภายนอกอาจดูเหมือนเดิมแต่ภายในจิตใจไม่แตกแยกอีกต่อไปเราไม่ต้องแสดงไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องหนีชีวิตจึงเบาลงนั่นไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหาแต่เพราะไม่มีสงครามภายในคนที่เคยผ่านวันพิพากษานี้จะรู้ว่ามันไม่ใช่วันสิ้นสุดโลกแต่มันคือวันที่เราเลิกใช้ชีวิตในแบบที่เหมือนอยู่บนเกาะเล็กๆที่มีพื้นแผ่นดินโผล่พ้นน้ำเพียงนิดเดียวและเริ่มต้นชีวิตบนแผ่นดินใหญ่ที่กว้างขวางมั่นคงนี่อาจเป็นความหมายที่ลึกที่สุดของคำว่าการรอดพ้นไม่ใช่การหนีโลกแต่คือการกลับมาอยู่กับโลกในฐานะมนุษย์ที่ไม่แตกเป็นเสี่ยงๆอีกต่อไป